ชมคอนเสิร์ตในคืนวันเสาร์ได้ด้วยนะคะสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า Motorola Milestone by TrueMove คุณยังสามารถเข้าชมโปรไฟล์ทุกเรื่องเกี่ยวกับนักล่าฝันที่คุณอยากรู้หรือโหวตทันใจด้วยปุ่มเดียวพร้อมเช็คคะแนนตามรอบได้ตลอดเวลาค่ะดาวน์โหลดได้วันนี้ที่ app.truelife.com/android จากมือถือของคุณค่ะยังอยู่กับน้องเบนจามิน V3 นะคะในช่วงนี้ต้องมาถามถึงเรื่องราวในบ้านกันสักหน่อยนะคะเรื่องแรกเลยถามทุกคนที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาน้องๆทะเลาะกันในบ้านทะเลาะกันแต่มันทะเลาะกันแบบสนุกอะพี่มันทะเลาะกันแต่แบบคือนอกบ้านอาจจะดูเหมือนเรื่องใหญ่ถ้าดูจากทีวีแต่ดูในบ้านมันไม่มีอะไรเลยพี่มันทะเลาะกันหนุกๆของมันอะทะเลาะกันก็ผมไม่เคยคิดมากผมไม่เคยเห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ผมก็เลยไม่ค่อยได้อยู่ผมว่าผมไม่มีนะมีไหมพี่แต่ว่าเบนค่อนข้างคิดต่างจากคนอื่นนะเพราะว่าคนอื่นที่ออกมาเขาจะรู้สึกมากเลยว่าการที่คนอื่นเขาทะเลาะกันในบ้านมันกระทบกับโชว์กระทบกับสมาธิในการซ้อมของเราถ้าพี่ให้ตัวอย่างอาจจะจำได้พี่แต่ผมรู้ว่าไอ้เกฟกับปอมันเคยทะเลาะกันแบบมันงอนกันอ่ะมันก็ไม่คุยกันอ่ะแต่ถ้าร้ายแรงก็คงอันนั้นผมคิดว่านะปกติแล้วเบนเป็นคนที่ถ้าเกิดเห็นปัญหาเราจะเลี่ยงปัญหาหรือเปล่าบางครั้งใช่ถ้าทะเลาะกันแต่คือจะพยายามเข้าไปคุยกับน้องเขาคือถ้าเครียดก็คุยกันได้นะอะไรประมาณนี้ใช่แต่จำได้ว่าตอนน้องนัตตี้มาจะมีคนแอนตี้น้องนัตตี้เยอะมากตอนแรกช่วงแรกแล้วน้องนัตตี้เขาก็ตั้งใจแล้วก็พยายามขึ้นมาตอนสุดท้ายได้แล้วทุกคนก็เริ่มรักขึ้นตอนนั้นคงเป็นสิ่งที่ร้ายแรงถ้าพูดถึงเรื่องทะเลาะกันก็คงน้องนัตตี้กับพวกน้องปั๊มที่ทิ้งนัตตี้ให้อยู่คนเดียวครับเรื่องนั้นคงร้ายแรงที่สุดนะครับกระทบสมาธิเราไหมเวลาที่น้องๆทะเลาะกันแล้วก็มีปัญหากันไม่คุยกันมันเกิดความอึดอัดในบ้านไหมมันไม่ได้รบกวนสมาธินะฮะเรื่องโชว์มันไม่ได้ส่งผลเลยแต่คือเราก็เซ็งนิดนึงแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากคืออยากให้เขามีความไม่อยากให้เขาทะเลาะกันอะคือเห็นมันคือผมจะเห็นเขาเป็นเรื่องสนุกแต่เขาอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องร้ายแรงคือผมไม่รู้ไงฮะแต่ถ้ามุมมองผมจะเห็นว่ามันทะเลาะกันแบบเด็กๆอะแบบอะไรก็ไม่รู้อะบางครั้งอะแต่ผมก็แบบเห็นอย่างนี้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนั่นอาจเป็นเพราะว่าเราโตกว่าเราก็เลยไม่ได้มองมุมนี้เป็นเรื่องซีเรียสถูกต้องไหมใช่ไหมก็คงประมาณนั้นนะทีนี้พูดถึงเรื่องของจับคู่กันในบ้านบ้างเมื่อกี้นี้เห็นพูดขึ้นมาแล้วปอกับเกรฟนิวกับบอสอันนี้หมายถึงกระแสด้านนอกบ้านที่เขามีกระแสกันอยู่อันนี้ผมจะเดาเอานะแต่ผมอยู่ในบ้านผมไม่ได้เห็นเขาชอบอะไรกันนะไอ้เกฟอาจจะมีแต่บอสนิวนี่ผมไม่รู้แต่ถ้าตามกระแสด้านนอกถ้าผมเดาเอานะก็คงเป็นปอเกฟบอสกับนิวถ้าไม่เอากระแสนอกบ้านล่ะกระแสในบ้านเรารู้สึกไหมบอสกับนิวนี้ไม่รู้สึกเท่าไหร่ครับปอกับเกฟถ้าฝั่งปอนี่ไม่รู้สึกเลยแต่เกฟจะรู้สึกว่าเกฟจะมาหาปอหน่อยนึงทำป้ายทำอะไรเงี้ยให้อะไรประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าแบบอยากชอบแบบแนวนั้นหรือเปล่าเขาอาจจะแบบเห็นเป็นพี่อะไรเงี้ยพี่เข้าใจปะแบบเขียนว่ารักปอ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 คือเห็นไอ้ปอมันเงียบก็เลยแบบอยากให้ปอมันมาคุยมั่งคุยด้วยกันมั่งก็เลยพยายามเอาใจไอ้ปอมากกว่าคนอื่นแล้วตัวเบนเองมีปลื้มใครในบ้านไหมปลื้มแบบยังไงพี่ต้องถามก่อนแอบถามเราจะตอบแบบไหนล่ะก็ถ้าในบ้านหมดเลยก็มันก็น้องแน่นอนถ้าพี่หมายถึงว่าจะถามว่าแบบไอ้เรื่องแฟนหมายถึงว่าถ้าคิดอย่างนั้นไม่หรือเปล่าใช่ไม่นะพี่คือเรื่องน้องอะพี่คือรักทุกคนมากแต่ถ้าเป็นห่วงและรักมากที่สุดผมว่าไม่น้องนิวก็ปั๊มนะพี่2 คนเนี่ยเพราะอะไรคะปั๊มผมชอบปั๊มตรงที่ว่ามันคล้ายๆผมอะเป็นคนที่คิดคล้ายๆผมไม่รู้จะอธิบายว่าคิดยังไงแต่คือผมรู้ได้ว่าเขาคิดแนวเดียวกันและชอบน้องนิวตรงที่ว่าน้องนิวเป็นคนที่น่ารักเด๋อใครไม่กลัวอะไรเลยแบบเป็นคนที่แบบสบายเป็นคนที่น่ารักมากชอบตรงนี้มากค่ะสเปคสาวของเราเป็นยังไงผมว่าผู้หญิงที่มีเสน่ห์จริงๆคือผู้หญิงที่แบบแต่งตัวสบายๆพี่คือสไตล์ตัวเองและถูกตามกาลเทศะใช่คือใส่สั้นก็ได้แต่คือแบบสบายๆพี่แต่อย่าใส่แบบว่ารูหราหรือแบบว่าถ้าจะหรูหราต้องไปงานอย่าให้มันมากไปพี่เข้าใจไหมประมาณนั้นนะฮะนั่นคือภายนอกใช่อีกอย่างไม่ชอบผู้หญิงใส่บิ๊กอายไม่ชอบผู้หญิงใส่บิ๊กอายคือชอบนะแต่แบบตกลง
ชอบ ผมว่า หรือ มัน ไม่ชอบ มันธรรมชาติแล้วอะแบบคือตามันสวยแล้วอะบิ๊กอายใส่ไปมันก็แบบ ผมเข้าใจว่าจะทำให้มันเหมือนเกาหลีอะไรเงี้ยแต่คืออย่าเลยดีกว่าผู้หญิงไทยมันสวยแล้วอะ เบนเป็นคนที่ชอบความเป็นธรรมชาติ ไม่ต้อง ใช่ แต่งมาก ไม่ต้องแต่งมากแล้วชอบผู้หญิงที่แบบน่ารักเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องมาแบบอะไรมากอะไรเงี้ย นิสัยล่ะคะ ไม่ใช่เอาแต่ใจมาก ชอบผู้หญิงแบบ คุยเก่งทำกับ คุย ข้าวไหม เก่งทำกับข้าวสิครับชอบผู้หญิงทำกับข้าวอ่า ก็ประมาณนั้นนะ อ่าถามจริงเจอยัง เจออย่างก็เจอนะก็มีมากนะ ใช่สาวแว่นที่มาเชียร์หรือเปล่าทุกวีคใช่ไหมคะ ใช่ไหม ก็ใช่บ้างครับพี่ ใช่บ้างแปลว่าอะไร คือใช่ใช่ไหม ก็ใช่ก็คือเขาก็น่ารักดีนิสัยดีใช่ เบนพูดไว้ตั้งแต่เบรกแรกแล้วว่า ถ้าเกิดสมมติมีโอกาสอยากจะเลือกเพลงให้กับแฟนคลับ เราอยากจะร้องให้เขาฟัง งั้นวันนี้พี่ออมให้เลือก ถ้าจะต้องเลือกหนึ่งเพลงที่อยากจะร้องเพื่อขอบคุณแฟนคลับ ที่เขามาเป็นกำลังใจเชียร์เราในวันนี้อยากจะร้องเพลงอะไรครับ พี่สาวครับ ร้องเลยไหม พี่สาวครับ ตอนนี้ผมแฮปปี้แล้วครับ มีเมื่อยิงมาไล่จับจะฮับว่าผมไปเป็นแฟนลา เจอกันมาเจอกันมา9 อาทิตย์ก่อน ผมยังเป็นละอ่อนร้องไม่ได้อะไรเนี่ยพี่พอ โอเคค่ะ ถือว่าความรู้สึกถึงแล้วกันนะในช่วงนี้ถ้าจะให้ขอบคุณทีนี้เป็นคำพูดละ อยากจะขอบคุณกำลังใจดีๆ จากใครบ้างคะเชิญได้เลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะขอบคุณพ่อแม่นะฮะขอบคุณพี่บอยนะฮะใช่ไหมขอบคุณพี่บอยที่ให้โอกาสนี้มานะฮะถ้าไม่มีพี่ก็ผมก็คงไม่ได้มาถึงจุดนี้นะฮะขอบคุณมากที่ให้โอกาสมาตรงนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณคนเชียงใหม่มากๆที่ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่โหวตทั่วประเทศไทย แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับแบบขอบคุณแบบว่าไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้วครับคือยังไม่รู้จักกันแล้วมาทำป้ายอย่างนี้มันแบบมันสุดยอดมากครับพี่ผมไม่เคยมีความสุขอะไรขนาดนี้เลยครับจริงๆขอบคุณพี่มากเลยครับขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณมากๆเลยครับไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะคือมันหอยปลาสอยอ่ะมันหอพี่จริงๆ อยากพูดถึงเพื่อนในบ้านไหมคะ ก็อยากให้เพื่อนในบ้านเข้มแข็งนะครับเหลือแค่2 อาทิตย์เองและอาทิตย์สุดท้ายก็ทำให้มันเต็มที่ทำให้ทุกคนมีความสุขอยากให้ทุกคนเอนเตอร์เทนคนไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยครับน้ำแข็งอะไรเงี้ยก็เต็มที่อย่าไปเครียดอย่าไปทะเลาะกันถ้าทะเลาะกันนะอย่าไปทะเลาะกันแล้วก็ทำให้มันเต็มที่อีกแค่2 อาทิตย์เองค่ะและนี่ก็คือความรู้สึกแล้วก็คำตอบของฝรั่งของเพื่อนๆของทุกๆคนนะคะหนุ่มน้อยที่สดใสน่ารักแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากๆเลยวันนี้เขาก้าวออกมาจากบ้าน True F7 แล้วแต่ออมเชื่อว่าอนาคตของเขายังไปได้อีกไกลแน่นอนนะคะวันนี้ต้องขอบคุณน้องเบนจามิน V3 ด้วยนะคะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ